ตำนานมือเซตของทีมชาติจีนใส่ชุดซ้อมของทีมชาติไทยยืนคุมนักกีฬาอยู่ข้างสนามกลางเมืองเทียนจินในบ้านของจีนเองเนี่ยแหละภาพนี้ทำเอาสื่อจีนตาลุกกันทั้งวงการแล้วยิ่งไปกว่านั้นสื่อฝั่งเจ้าภาพยังพาดหัวเตือนทีมตัวเองด้วยว่าถ้าเจอสาวไทยเมื่อไหร่ให้รีบเก็บให้จบห้ามลากยาวถึงเซตตัดสินเรื่องมันเริ่มจากทีมตบสาวไทยยกพลไปถึงเทียนจินเจอการต้อนรับแบบจัดเต็มฉากหลังสีแดงเยาวชนเจ้าถิ่นใส่ชุดวอลเลย์บอลมายืนถ่ายรูปด้วยผลไม้เรียงรอแต่ทีมเรากลับไม่ยอมเสียเวลากับพิธีการลงซ้อมทันที2 ชั่วโมงเต็มแล้วคนที่โผล่มาในเสื้อซ้อมทีมไทยข้างสนามวันนั้นก็คือคนที่แฟนวอลเลย์บอลจีนตามมาหาว่าหลายปีว่าทำไมเธอถึงไม่กลับไปช่วยชาติตัวเองเอาล่ะเริ่มจากคนนี้ก่อนเลยคุณผู้ชมครับเธอชื่อเฟิงคุนเกิดที่ปักกิ่งเป็นมือเซตและกัปตันทีมชาติจีนชุดที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกที่กรุงเอเธนส์ปีคศ2004เกมชิงวันนั้นจีนตามหลังรัสเซียแล้วพลิกกลับมาชนะ3-2คือระดับที่คนจีนจำได้ทั้งประเทศแขวนรองเท้าปี2011แล้วเข้าไปทำงานสายบริหารในวงการลูกยางปลายปีที่แล้วก็ยังได้เข้าไปนั่งเป็นกรรมการชุดผู้ฝึกสอนของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติด้วยโปรไฟล์ระดับนี้ถามว่ามาโผล่ข้างสนามทีมไทยได้ยังไงคำตอบมันง่ายกว่าที่หลายคนคิดครับเพราะเธอเป็นภรรยาของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดนี้เอง2 คนนี้จัดงานแต่งแบบไทยที่กรุงเทพช่วงปลายปี2557แล้วอีกเดือนกว่าๆก็ไปจัดงานแบบจีนต่อที่ปักกิ่งงานนั้นใหญ่มากมีตำนานวอลเลย์บอลจีนอย่างหลังผิงกับผู้ใหญ่ในวงการไปร่วมกันพร้อมหน้าลูกชายก็เกิดที่กรุงเทพเมื่อปี2561เรียกว่าปักหลักอยู่บ้านเรามานานทีนี้ที่มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ในสายตาสื่อจีนคือเมื่อกลางปีที่แล้วสมาคมวอลเลย์บอลบ้านเราตั้งเธอเป็นหัวหน้าโค้ชทีมสาวไทยรุ่นอายุไม่เกิน19 ปีแถมยังเข้ามาช่วยดูงานในทีมชุดใหญ่ดูแลเรื่องมือเซตและการวางระบบเกมรุกให้ด้วยพอข่าวนี้ออกปุ๊บเว็บกีฬาฝั่งจีนแตกเลยครับเพราะแฟนบอลจีนถามกันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าคนเก่งขนาดนี้ทำไมทีมชาติตัวเองไม่ใช้แต่กลับปล่อยให้ไปเสริมความแข็งแกร่งให้คู่แข่งสำคัญที่สุดในเอเชียสื่อจีนเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งอธิบายไว้ตรงๆว่าตราบใดที่สามีของเธอยังคุมทีมชาติไทยอยู่ตัวเธอเองเนี่ยก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกลับไปนั่งในทีมงานโค้ชของจีนมันเป็นเรื่องของระบบและการหลีกเลี่ยงผลประโยชน์ทับซ้อนผู้ชมนึกภาพง่ายๆเหมือนสามีเป็นโค้ชทีมคู่แข่งแล้วเมียจะไปนั่งอ่านแผนอีกทีมหนึ่งมันก็อึดอัดกันทั้งคู่ใช่ไหมฮะแล้วการที่เธอมาช่วยไทยได้ก็ผ่านช่องทางระหว่างสหพันธ์อย่างถูกต้องไม่ใช่การหนีมาเงียบข้ามาที่การเดินทางของทีมเราบ้างทัพนักตบสาวไทยออกจากสุวรรณภูมิเมื่อวันที่17 สิงหาคมเที่ยวบิน 10 โมงเช้าไปลงปักกิ่งช่วงบ่าย 3:45 นาทีตามเวลาที่นั่นแล้วต่อรถเข้าเทียนจินพอถึงศูนย์ฝึกซ้อมเจ้าภาพเขาก็จัดต้อนรับเต็มที่ฉากหลังสีแดงตั้งไว้ให้ถ่ายรูปมีเยาวชนเทียนจินใส่ชุดวอลเลย์บอลแบบเดียวกับทีมเรามายืนเข้าแถวรอถ่ายรูปหมู่กันทั้งนักกีฬาทั้งสตาฟทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็มีผลไม้ของกินของใช้เตรียมไว้ให้ครบเรื่องอาหารนี่จีนเขาให้ความสำคัญมากมีเชฟดูแลโภชนาการแยกตามแต่ละชาติเลยแต่ปรากฏว่าทีมเราไม่อยู่กับพิธีการนานครับถ่ายรูปเสร็จปุ๊บลงสนามซ้อมทันทีประมาณ2 ชั่วโมงโค้ชออสเอาช่วงแรกไปกับการทำความคุ้นเคยกับสนามซ้อมรับบอลซ้อมรับลูกเสิร์ฟซ้อมเกมรับแล้วก็เล่นลูกในรูปแบบต่างๆบรรยากาศผ่อนคลายมีรอยยิ้มให้เห็นเป็นระยะสื่อฝั่งเจ้าภาพเก็บภาพไปลงกันใหญ่พาดหัวว่า1ในทีมแกร่งของเอเชียเข้าสู่ช่วงเตรียมพร้อมอย่างเป็นทางการแล้วเหตุผลที่ซ้อมได้ทันทีโดยไม่ต้องพักปรับตัวยาวๆก็เพราะเวลาบ้านเขากับบ้านเราต่างกันแค่ชั่วโมงเดียวร่างกายนักกีฬาไม่ต้องรีเซ็ตนาฬิกาชีวิตใหม่ต่างจากตอนไปแข่งยุโรปที่กว่าจะฟื้นก็หลายวันพอไม่ต้องเสียเวลาตรงนั้นมื้อที่2ก็จัดเต็มเลยครับเป็นการซ้อมช่วงเย็นแบบเน้นระบบทีมล้วนๆให้แต่ละตำแหน่งที่ต้องซัพพอร์ตกันจูนกันให้ลงตัวแล้วรายละเอียดที่หลายคนพูดถึงกันก็คือแม้แต่ตาข่ายที่ตึงไม่ได้ระดับทางฝั่งของตัวโค้ชออสเองก็ยังสั่งปรับโอ้โหละเอียดขนาดนี้นักกีฬาก็เหนื่อยสิครับทีนี้มาถึงท่อนที่สื่อจีนออกโรงเตือนทีมตัวเองอันนี้น่าสนใจมากคุณผู้ชมเพราะเขาไล่วิเคราะห์คู่แข่งทีละชาติแล้วสรุปว่ารายการนี้มีอยู่3ชาติที่น่ากลัวจริงคือญี่ปุ่นเกาหลีใต้และไทยเราโดยมีบทวิเคราะห์ของสื่อกีฬาเจ้าใหญ่ฝั่งจีนเมื่อกลางเดือนนี้ยกให้จีนญี่ปุ่นไทยเป็น3ทีมชั้นนำ1เดียวของทวีปแชมป์จะตัดสินกันใน3ทีมนี้เท่านั้นแล้วทำไมต้องรีบปิดเกมกับไทยคำตอบมันอยู่ในตัวเลขนัดที่เจอกันล่าสุดครับศึก Nations League เมื่อวันที่4 มิถุนายนที่ผ่านมาที่เมืองนานกิงจีนชนะไทยไป3-2เซตจริงแต่ถ้าไล่ดูรายเซตนะฮะเซตแรกจีนถล่มหลากลอยเซต2ไทยเราเอาคืนแบบสูสีในช่วงดิวส์เซต3จีนคุมได้เซต4ไทยเราเฉือนกลับมาอีกลากเข้าเซต5จนได้แล้วเซตตัดสินจีนถึงเก็บไป15-7ประเด็นที่น่าสนใจคือสถิติในเกมนั้นจีนบล็อกได้14-2ครับ14-2ห่างกันขนาดนั้นตบลงก็มากกว่าแต่กลับเสียแต้มจากความผิดพลาดของตัวเองมากกว่าไทย
นั่นแหละคือแผลที่สื่อเขามองคือต้องเข้าใจก่อนว่าจีนสูงกว่าแรงกว่าบล็อกดีกว่าเห็นแต่พอเจอทีมที่บอลเร็วเกมรับเหนียวแล้วไม่ยอมแพ้ได้ง่ายอย่างไทยเกมมันจะถูกยืดออกไปยิ่งยืดก็ยิ่งเสียสมาธิยิ่งเสียสมาธิก็ยิ่งพลาดเองแล้วเซต5เนี่ยมันคนละเกมกับเซต 1-4 นะครับแข่งกันแค่15แต้มพลาดติดกัน3ลูกก็จบแล้วความสูงความแรงช่วยได้น้อยลงสิ่งที่ชี้ขาดคือใครมือไม่สั่นกว่ากันซึ่งไทยเราขึ้นชื่อเรื่องนี้มาตลอดนักตบของทีมชาติจีนเองยังเคยให้สัมภาษณ์ช่วงกลางปีว่าฤดูกาลนี้ทีมเขาแพ้แม่หลายแมตช์ที่เล่นครบ5เซตและที่สื่อจีนไม่ได้พูดออกมาตรงๆแต่แฟนบอลเขาจำได้ดีก็คือรอบชิงชนะเลิศชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี 2566 ที่โคราชวันนั้นไทยเราชนะจีน 3-2 เซตตัดสิน 16-14 คว้าแชมป์ทวีปสมัยที่ 3 เอาก็คือทีมนี้เคยทำมาแล้วกับมือเขาถึงต้องเตือนกันไว้ก่อนไงฮะรวมความแล้วเขาไม่ได้กลัวว่าไทยจะบุกทะลุทะลวงกว่าแต่กลัวว่าไทยจะพาเกมไปถึงจุดที่ความสูงใช้ไม่ได้ผลนั่นแหละส่วนอีกด้านหนึ่งมาดูฝั่งคู่แข่งกันบ้างเกาหลีใต้เนี่ยสื่อจีนมองว่าฟอร์มตกชัดเพราะไม่มีตัวเก๋าอย่างคิมยอนขยองมานานแล้วแถมไม่ได้ลงเนชั่นส์ลีกข้อมูลฟอร์มปัจจุบันเลยน้อยแต่รากฐานยังประมาทไม่ได้ซึ่งดูจากน้ำเสียงเขาแล้วจีนมองเกาหลีเป็นรองไทยเราอยู่ส่วนญี่ปุ่นยังคงตัวหลักชุดเดิมนำโดยมายุอิชิกาวะกับโยชิโนะซาโตะฟอร์มแกว่งบ้างแต่เกมรับเหนียวและสวนกลับคมมากจีนยกให้เป็นคู่แข่งที่แข็งที่สุดและมีลุ้นเจอกันในนัดชิงทางด้านรายชื่อทีมเจ้าภาพมีการตัดตัวเหลือชุดสุดท้ายแล้วโดยมีดาวรุ่งหลุดโผไป1คนกัปตันทีมยังเป็นกงเสียงตัวทำแต้มหลักคือจวงยู่สารกับถังซินยุ่น2คนนี้แหละที่ยิงถล่มไทยไปคนละ20กว่าและ18แต้มในเกมที่นานกิงจีนอยู่สายเดียวกับไต้หวันอิหร่านอิรักงานสบายมากส่วนไทยเราอยู่กลุ่ม B เจอออสเตรเลียอินโดนีเซียและคาซัคสถานก็ถือว่าไม่หนักที่หนักจริงคือกลุ่ม C ที่มีญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงและเวียดนามอัดกันอยู่แล้วเวียดนามนี่แหละครับคือรายที่ร่วงจากที่เคยลุ้นเหรียญไปอยู่แถวเต็ง6เต็ง7เหตุผลใหญ่คือขาดตัวทำแต้มอันดับ1อย่างเหงียนถิวิชเทวียนหรือที่แฟนบอลบ้านเราเรียกกันว่าตู้เย็นคนนี้เป็นบีหลังพลังโหดตบหนักที่สุดในทีมแต่ปีนี้ไม่ได้ลงแข่งเลยแม้แต่รายการเดียวสโมสรต้นสังกัดไม่ขึ้นทะเบียนชื่อเธอและมีรายงานว่าจะไปทำหน้าที่ในทีมงานสตาฟแทนโค้ชของสโมสรก็ออกมายืนยันเองว่าปีนี้จะไม่ลงแข่งรายการไหนทั้งนั้นมาถึงคำถามที่ผมว่าสำคัญที่สุดคือทำไมโค้ชออสถึงต้องซ้อมกันหนักขนาดนี้ทำไมต้องจัด3เสาหลักลงเต็มทีมไม่พักใครเลยแม้แต่คนเดียวคำตอบคือรายการนี้มันไม่ใช่แค่ถ้วยเอเชียธรรมดาแล้วครับสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียประกาศชัดว่าแชมป์ของรายการนี้ได้ตั๋วตรงไปโอลิมปิกที่ลอสแองเจลิสปีคศ 2028 ทันทีส่วน3อันดับแรกได้สิทธิ์ไปชิงแชมป์โลกปี 2027 ด้วยคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะโอลิมปิกมีที่ให้แค่12ทีมทั้งโลกการได้ตั๋วตรงจากถ้วยทวีปเนี่ยคือทางที่สั้นที่สุดและชัวร์ที่สุดเพราะทางอื่นมันโหดมากนะครับถ้าไม่ได้แชมป์ก็ต้องไปวัดกันที่รายการชิงถ้วยโลกอีกทีไม่ก็ไปลุ้นเอาจากอันดับโลกในอีก2ปีข้างหน้าซึ่งตอนนี้ไทยเราอยู่อันดับ17ของโลกญี่ปุ่นอันดับ6จีนอันดับ7การจะไต่ขึ้นไปแย่งโควต้ากับทีมยุโรปและอเมริกาด้วยแต้มสะสมล้วนๆมันแทบไม่มีทางเลยเจ้าภาพเองก็รู้ตัวข้อนี้สื่อเขาถึงย้ำกันว่าถ้าปีนี้ไม่ได้แชมป์เอเชียเส้นทางจะเสี่ยงมากสรุปง่ายๆคือ10วันที่เทียนจินนี่แหละตัดสินว่าใครได้ไป LA ทีมที่ตกรอบไม่ได้แค่เสียถ้วยแต่เสียทางลัดไปโอลิมปิกทั้งเส้นนักกีฬาชุดนี้หลายคนอายุเข้า30แล้วถ้าพลาดรอบนี้กว่าจะมีโอกาสอีกครั้งก็ไม่รู้ว่าใครยังอยู่บ้างโค้ชออสถึงไม่ยอมพักใครถึงต้องมานั่งจับตะข่ายว่าตึงได้ระดับไหมเพราะความสูงของตะข่ายกับความตึงมันมีผลกับจังหวะการตบและการบล็อกจริงๆต่างกันนิดเดียวก็พลาดได้ในแต้มชี้ขาดผมมองอย่างนี้นะในกลุ่ม B ไทยเราน่าจะเก็บครบเข้ารอบเป็นที่1ของกลุ่มไม่ยากของจริงมันคือรอบน็อกเอาท์ที่จะเจอญี่ปุ่นหรือจีนและถ้าถึงตอนนั้นแล้วเกมยังลากไปเสร็จ5ได้เมื่อไหร่ความกดดันจะย้ายฝั่งไปอยู่กับทีมที่เขาเป็นเต็ง1ทันทีเพราะเขาแพ้ไม่ได้ในบ้านตัวเองส่วนเราแพ้ได้ทีมที่ไม่มีอะไรจะเสียนี่แหละน่ากลัวที่สุดนัดแรกของสาวไทยเจอออสเตรเลียวันที่21สิงหาคมช่วงบ่าย 2 โมงตามเวลาที่เทียนจินใครจะเชียร์ตั้งนาฬิกาปลุกกันไว้ให้ดี